สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเล็กจะทำเมนูแกงส้มแปะซะปลากระพงค่ะซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูแกงส้มแปะซะปลากระพงกันนะคะเริ่มด้วยปลากระพงค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้ปลากระพง1ตัวค่ะแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะเพื่อที่จะได้ทานง่ายค่ะแล้วเราก็จะใช้แป้งทอดกรอบค่ะสำหรับทอดปลากระพงก่อนนะคะพริกแกงส้มค่ะอันนี้เป็นพริกแกงส้มสำเร็จรูปนะคะเล็กจะโขลกรวมกันกับเนื้อปลากระพงค่ะแล้วก็กะปินะคะเรามาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็เกลือค่ะในส่วนของผักรวมนะคะวันนี้เล็กเลือกใช้ผักกาดขาวค่ะกระเฉดยอดมะพร้าวค่ะดอกแครค่ะแครอทค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูแกงส้มแปะซะปลากระพงค่ะเล็กจะเริ่มจากนำปลากระพงนะคะมาคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะแล้วก็จะนำไปทอดในกระทะนะคะให้เหลืองกรอบค่ะก่อนที่จะทำแกงส้มต่อไปค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันนี้ใช้แป้งทอดกรอบนะคะเล็กก็จะคลุกกับเนื้อของปลาค่ะอันนี้เราเลือกใช้ปลากระพง1ตัวนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นๆนะคะพอดีคำคลุกแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปทอดในกระทะค่ะหลังจากที่เราคลุกแป้งนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะบนเนื้อปลากระพงนะคะเราก็ตั้งน้ำมันให้เดือดเนาะร้อนจัดปุ๊บเราก็นำเนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะทอดให้เขาเหลืองกรอบน่ารับประทานนะคะแล้วก็นำขึ้นพักไว้ค่ะวิธีดูนะคะว่าปลาสุกหรือยังก็รอตอนน้ำมันสงบค่ะใช้น้ำมันแบบให้ท่วมตัวปลาหน่อยนะคะก็จะสวยจริงๆถ้าคุณผู้ชมไม่หั่นเป็นแว่นๆก็สามารถที่จะทอดทั้งตัวได้เลยนะคะหลังจากที่น้ำมันเริ่มสงบแล้วนะคะเราก็มาดูที่ตัวชิ้นปลาของเรานะคะก็เหลืองกรอบดีแล้วค่ะก็เอามาพักให้เสด็จน้ำมันค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยหลังจากที่เราทอดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มในส่วนของเครื่องแกงค่ะสำหรับเครื่องแกงนะคะวันนี้เล็กเลือกซื้อพริกแกงส้มสำเร็จรูปมานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเล็กจะมาโขลกรวมกันกับกะปิแล้วก็เนื้อปลาที่นึ่งสุกแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยอันนี้เราก็แบบประหยัดเวลาเนาะเราก็เลยเลือกใช้แบบพริกแกงสำเร็จรูปอันนี้เล็กจะเลือกใส่กะปิด้วยนะคะสักครึ่งหนึ่งบางทีตัวพริกแกงสำเร็จรูปที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะเขาก็จะยังไม่ได้ใส่กะปิเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาโขลกกะปิเพิ่มได้ค่ะใส่เนื้อปลานะคะก็โขลกรวมให้เข้ากันค่ะโขลกไปเรื่อยๆค่ะจนเนื้อปลาเข้าเนื้อกันกับพริกแกงดีแล้วค่ะโ
โขลกจนเนื้อปลาหนึบกันกับพริกแกงนะคะแล้วก็เติมเกลือค่ะสัก1 ช้อนชาค่ะเพราะว่ากะปิก็ค่อนข้างเค็มอยู่แล้วตรงนี้เนื้อปลานะคะเล็กก็เลือกใช้เนื้อปลากระพงเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเล็กจะเอาหนังออกเอาเฉพาะเนื้อปลาแล้วก็จะมาโขลกรวมนะคะโอเคได้ที่แล้วก็คุณผู้ชมก็ตั้งหม้อได้เลยค่ะน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะสัก2 ช้อนดูความเข้มข้นนะคะว่าอันนี้จำนวนแบบน้ำในหม้อเราไม่ได้แบบเยอะมากหลังจากที่น้ำเดือดนะคะแล้วก็พริกแกงละลายดีแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บจะไปช่วยเป็นตัวตัดรสนะคะใส่ไปก่อนสัก1 ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำปลาค่ะ1 ช้อนก่อนแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะหลังจากที่เราปรุงไปแล้วนะคะน้ำเรายังเดือดอยู่เราก็จะใส่ผักที่สุกยากนะคะวันนี้เล็กมียอดมะพร้าวอ่อนมีแครอทค่ะมีดอกแครผักกระเฉดนะคะแล้วก็ผักกาดขาวเดี๋ยวเล็กจะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปก่อนนะคะอันนี้ถ้าคุณผู้ชมทำกินอยู่บ้านเนาะคือเราก็แบบไม่ได้มีหม้อแปซะหรือว่าหม้อไฟอะไรใช่ไหมคะมันก็เราก็ต้มผักทุกอย่างให้สุกในหม้อเลยแล้วเราค่อยเอาไปราดบนตัวปลานะคะอันนี้เป็นวิธีของเล็กเนาะไม่รู้บ้านอื่นทำไงใส่แครอทไปด้วยเลยนะคะจริงๆตรงนี้เราสามารถใส่ผักที่เราชอบได้นะคะแครอทก็จะช่วยเพิ่มสีสันรอจนผักที่สุกยากนะคะเขาสุกนิ่มดีแล้วเราก็ถึงจะใส่ผักที่สุกง่ายลงไปค่ะหลังจากที่ผักที่สุกยากนะคะเช่นยอดมะพร้าวอ่อนกับแครอทเนี่ยเริ่มใสแล้วนะคะก็คือเริ่มที่จะสุกละเมื่อกี้เล็กลองชิมรสดูนิดนึงนะคะขาดเค็มกับขาดเปรี้ยวไปนิดนึงก็จะเติมไปอีก1 ช้อนค่ะเมื่อกี้เราเติมไป1อย่างละ1เนาะอันนี้เล็กก็เติมเพิ่มอีกโอเคจากนั้นก็ใส่ผักกาดขาวได้เลยค่ะอันนี้ผักเยอะหน่อยชอบกินมีผักกาดขาวมีดอกแครนะคะแล้วก็ผักกระเฉดเดี๋ยวผักมันก็ยุบไปเดี๋ยวเราจะต้มต่อนะคะจนผักสุกนะคะหลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยเตรียมนำไปราดกับปลาที่เราทอดแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงส้มแปะซะปลากระพงทอดค่ะเมนูนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะทำตามได้นะคะไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่เข้าไปที่ foodtravel.tv นะคะเพียงเท่านี้ก็ทำได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ